1, 2, 3, come on. Come on, come on. สวัสดีครับผมเบนเก้านิวครับแม่ช่องใหม่ครับจาก YouTube เบนเก้านิวครับวันนี้ EP แรกเลยครับมาเสนอครับนี่ครับกุ้งทำกุ้งครับทำกุ้งครับมีผักวันนี้ผักน้อยครับเสียเวลาจวดจานเลยแซ่บขอโทษขออภัยด้วยนะครับคลิปแรกติดขัดเยอะครับหวานกุ้งตัวใหญ่หวานเค็มดองฝากไว้ด้วยครับกับช่องเบนเก้านิ้วใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็เบนเก้านิ้วเหมือนกันนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับนี่ก็จะเริ่มเปิดช่อง YouTube แล้วนะครับดูกุ้งครับตัวใหญ่ครับบรรยากาศหน้าบ้านครับตอนแรงๆมาสัก5 โมงกุ้งมันคำใหญ่ดีว่ะสะใจวันนี้เลยผักมันน้อยเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้ไปตลาดซื้อผักแถวบ้านนะครับก็เลยได้ผักน้อยนะครับนี่ครับจิ้มเข้าไปครับพริกเน้นตัวกุ้งหวานฉ่ำเพราะว่าตัวใหญ่มาเจอความหวานของเจอความหวานของกระเทียมโทนดองอีกนะครับสุดยอดครับ
สุดๆจริงๆบอกเลยว่าจะหามาละแต่หาไม่เจอไม่มีขายแถวบ้านไม่มีขายแม่ค้าไม่ได้ไปตลาดนะครับนี่ครับ2 ตัวเป็นเลยนะครับครึ่งโลขนาดครึ่งโลนะประมาณ20 ตัว19 ตัว20 ตัวกุ้งขาวไซส์ใหญ่ครับอร่อยจริงอร่อยจริงครับต้องสดน้ำสดน้ำตามนี่แบบสะใจอ่ะพริกเดี๋ยวไว้นี่ครับพริกล้วนๆ
คำใหญ่ EP ต่อไป อยากให้กินแหลกลองแนะนำดูครับร้อนสองตัวสุดท้ายบอกไม่ถูกความแซ่บนะครับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับคลิปแรก EP แรกนะครับผิดพลาดตรงไหนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับมาสดน้ำก่อน